สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ สวัสดีค่ะพี่ลีน่า ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diana's Perfumer วันนี้นะคะ วันนี้ Diana มาอยู่ที่ร้านสองแล้วก็มาอยู่กับพี่เอกกับน้องตีวันนี้ของแบรนด์ Perfumer's Journey นะคะ วันนี้อยากจะมาคุยแล้วก็ถามคำถามที่มีในใจกับพี่เอกแล้วก็น้องตีเกี่ยวกับแบรนด์ Perfumer's Journey นะคะ ครับยินดีครับ คำถามแรกนะคะอยากจะถามว่าตอนที่ก่อตั้งแบรนด์ Perfumer's Journey นะคะอยากให้เล่าเรื่องราวว่าทั้ง3คนเนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงเพื่อที่จะสร้างแบรนด์นี้ครับก็เราสามคนเนี่ยตอนแรกเลยก็รู้สึกจะเป็นช่วงปลายของโควิดมั้งที่เริ่มมองหากิจกรรมทำหลังจากที่ต้องไอโซเลตอยู่กับตัวเองมานาน ก็เลยเริ่มออกมาหาอะไรทำหาฮ็อบบี้ใหม่ๆแล้วก็ได้มีโอกาสไปเจอกันน้อง3 คนที่เป็น DIY ของโรงเรียนหนึ่งแล้วก็เริ่มเข้ามารู้จักว่าวิธีการทำน้ำหอมเป็นยังไงแล้วก็ได้เจอกันในคลาสที่อื่นๆอีกหลายๆคลาสพอเจอหน้ากันบ่อยๆก็เลยเริ่มสนิทกันแล้วก็คุ้นเคยกันเราด้วยความที่เริ่มมีแพชชั่นเรื่องน้ำหอมเหมือนกันด้วยก็เลยเป็นสิ่งที่ดึงดูด3 คนให้มาอยู่ด้วยกันครับเราจนถึงวันหนึ่งก็พอเริ่มทำน้ำหอมแล้วก็ส่งไปแลกเปลี่ยนกันดมกันไปดมกันมาก็เลยรู้สึกว่าเราลองมาทำแบรนด์กันดูไหมเพราะว่าช่วงนั้นก็มีกิจกรรมของสมาคมสุขภัณฑ์กรไทยด้วยซึ่งทำให้บรรยากาศของอุตสาหกรรมเครื่องหอมไทยมันดูคึกคักขึ้นเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเราพอที่จะมีมุมเล็กๆของเราในอินดัสทรีนี้ได้ไหมครับก็เลยเริ่มลองทำแบรนด์ขึ้นมาดูกันดีมากเลยค่ะแล้วเริ่มต้นมากี่ปีแล้วคะ Perfumer's Journey ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว1 ปีเนาะปีเต็มเหรอคะอ๋อเด็กน้องยังเบบีอยู่เลยเหรอชอบมากเลยแบรนด์นี้ค่ะก็ดีนะคะได้เริ่มต้นจากแพชชั่นเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็ได้มาแชร์กันกับเพื่อนๆที่ชอบในสิ่งที่คล้ายๆกันพูดถึงความรู้สึกว่าเวลาที่ได้เดินทางผ่านเพราะว่า Perfumer's Journey เนาะเหมือนเป็นประสบการณ์การเดินทางใช่ไหมคะก็จะมีหลายๆกลิ่นที่สร้างขึ้นมาเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยแล้วก็ต่างประเทศอื่นๆด้วยอยากให้พูดถึงแต่ละตัวนิดนึงอะค่ะว่ามีแรงบันดาลใจมาในการสร้างกลิ่นยังไงแล้วก็พูดถึงแต่ละกลิ่นนิดนึงได้ครับก็จริงๆแล้วตัวคอนเซปต์ของแบรนด์เนี่ยที่ตั้งชื่อว่า Perfumer's Journey ก็คือสมาชิกแต่ละคนที่อยู่ที่เป็นคนที่ทำแบรนด์เนี่ยก็ชื่นชอบในเรื่องการเดินทางออกไปเปิดโลกหาประสบการณ์ใหม่ๆดีมากเลยแล้วทุกครั้งที่ออกไปก็ไม่ว่าจะเป็นไม่จำเป็นจะต้องเป็นการเดินทางออกนอกประเทศเท่านั้นนะครับการเดินทางไปไหนก็ตามมันก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นเราไปพบไปเจออะไรใหม่ๆเราก็เลยอยากจะเอาพวกความทรงจำความประทับใจพวกนี้มาลองเป็นแปลเป็นกลิ่นดูแล้วก็บรรจุขวดแล้วก็ลองส่งให้ผู้ใช้ได้ enjoy ความประทับใจแล้วก็ memory ความทรงจำที่เราสร้างขึ้นมาในช่วงระหว่างที่เราเดินทางนะครับอย่างตัวถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนเลยก็น่าจะเป็นกลิ่นคุชโคเนาะเดี๋ยวให้น้องตีเป็นคนเล่าเรื่องให้ฟังเพราะว่ากลิ่นนี้แกได้แรงบันดาลใจกับการไปท่องเที่ยวล้วนๆเลยค่ะคุชโกตีได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนไปมาชูพิกชูประเทศเปรูซึ่งแบบเหมือนตอนนั้นน่ะเล่าก่อนว่าคุชโกเนี่ยมันเป็นเมืองหน้าด่านถ้าจะไปมาชูพิกชูคือตีไปพิธีกรรมของอินคาแล้วแบบกลิ่นที่เปิดประตูเข้าไปอ่ะกลิ่นแรกที่ได้กลิ่นคือกลิ่นกุหลาบแห้งแล้วอินคาเขาเชื่อว่าไม้ปาโลซันโตเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยแบบเผาวนรอบตัวเราแล้วก็แบบเหมือนสอนพิธีการสอนปรัชญาอะไรเงี้ยค่ะประทับใจก็เลยเอากลับมาทำกลิ่นนะคะชอบกลิ่นนี้มากเลยนะคะเพราะว่าไม่เคยได้ดมกลิ่นที่เป็นสไตล์นี้แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแบบมีความแห้งของไม้นะคะแล้วก็มีตัว
ดอกกุหลาบค่ะ ใช่แห้ง แล้วก็มีกลิ่นที่มีความเป็นไทยเดี๋ยวของตีเล่าทีเดียวแล้วก็เล่าให้พี่เอกฟังนะคะ ได้ อย่างกลิ่นบ้านสวนอย่างเงี้ยก็เป็นความประทับใจตอนเด็กๆที่แบบในฤดูร้อนได้ไปบ้านคุณย่าแล้วก็แบบปีนต้นมะม่วง เก็บมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นมันก็เลยจะเป็นแบบเหมือนรีมายด์ถึงกลิ่นมะม่วงเขียวเสวยดิบ ซึ่งแบบฝรั่งไม่เคยกิน ต่างชาติไม่เคยกินดังนั้นเราก็เลยแบบ เอามาพรีเซนต์ความเป็นไทยให้ต่างชาติรู้จักด้วยค่ะ แล้วก็ของพี่เอกก็จะมีความเป็นไทยเหมือนกันเคปอันดามัน ครับก็ส่วนของผมเคปอันดามันก็ตามชื่อเลยเนาะเป็นช่วงที่ได้มีโอกาสไปโรดทริปในทางใต้ของประเทศไทยในฝั่งที่ติดกับทะเลอันดามัน ตั้งแต่ระนองพังงาลงไปถึงภูเก็ตนะฮะแล้วก็สังเกตว่าตรงชายฝั่งนั้นเนี่ยก็จะเป็นป่าสนส่วนใหญ่ที่อยู่ริมทะเล แล้วก็ตัวทะเลฝั่งนั้นลมมันก็จะพัดจากฝั่งทะเลอันดามันขึ้นมาบนฝั่ง ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจให้ทำกลิ่นนี้ขึ้นมา เป็นกลิ่นที่ออกแนวอะควาติก แล้วก็มีไม้สนซีด้าเป็นแบ็กกราวด์อยู่ข้างหลังนะก็จะถามว่าตัวนี้มันมีโน้ตอะไรที่เป็นไทยจ๋าๆเลยไหมก็ไม่เชิงแบบนั้น แต่ว่าเรียกว่าเป็นการเอาทั้งความทรงจำวัยเด็ก แล้วก็ความประทับใจที่ได้จากการเดินทางโรดทริปอันนั้นนะเอามาบวกรวมกันครับ เพราะว่าถ้าดมเผินๆเนี่ยจะมีโน้ตของโคโลนที่เป็นแบบคลาสสิกโคโลน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่สมัยก่อนคุณพ่อกับคุณปู่เขาชอบใช้อารมณ์ประมาณโคโลน 4711เนาะ ใช่ค่ะ เราก็เลยแบบว่าเรามีความรู้สึกว่ากลิ่นนั้นนะมันรีมายเราถึงความเป็นน้ำเป็นทะเลนะเราก็เลยเอามาสร้างโน้ตของไม้สนแล้วก็กลิ่นป่าสนมาลองอยู่ข้างหลัง หอมมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสด แล้วก็ ชื่นมาก ครับ ส่วนที่อินดัสทรีก็คุณไดอาน่าก็น่าจะคุ้นกับกลิ่นนี้ เอฟไปแล้ว ครับ ซึ่ง ชอบกลิ่นนี้ ซึ่ง มาก เป็นความประทับใจจากความทรงจำใกล้เคียงกันเลยฮะเพราะว่าเราก็เชื้อสายจีนเหมือนกันเนาะแล้วสมัยก่อนก็คืออากงอาม่าก็จะต้องมีชุดชาที่พอมีแขกไปใครมาที่บ้านหรือว่าเวลาลูกหลานเราไปเยี่ยมอะไรเงี้ยเขาก็จะชงชาให้กิน กินชา มี ทั้ง ปั้น วัน ชาแล้วก็เป็นชาแบบชาดำชาหมักเหมือนผู้อะไรประมาณนี้แล้วก็แต่ว่าในโน้ตที่เอาเข้ามาสปอร์ตเอามาเสริมเอามาโบนิฟายเนี่ยก็จะเป็นพวกคาแรคเตอร์ของชาจากหลาย ๆ ที่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอินเดียที่เขาใช้คาร์ดามอมเข้ามาช่วยเสริมให้ชามีกลิ่นสไปซ์หรือว่าทางเมืองจีนชายูนานที่ใช้ส้มจี๊ดเปลือกส้มจี๊ดมาทำให้เกิดความสดชื่นมากขึ้น แปลกมากค่ะพี่เอก ครั เพ บ ราะว่าคือตอนแรกที่ดมอ่ะรู้สึกว่าคือแวบแรกเลยเนี่ยคือเรามีความรู้สึกว่ามันไบรท์แล้วก็แบบใสจากตัวซีทรัสนั่นเป็นตัวส้ม ใช่ จี๊ด ใช่ แต่ว่า ครับ พอสักพักหนึ่งตัวชาเนี่ยมีความดาร์กแล้วมันเหมือนแบบตรงข้ามกัน แต่มันสามารถแบบเอามาอยู่ด้วยกัน ครับ ได้ใช่ คือจะกลิ่นจะเปลี่ยนไปตั้งแต่ต้นจนจบก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะไม่ได้เป็นกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งโดยตลอด คือต้องใช้เวลาอยู่กับเขานิดนึงแล้วก็คือทั้งวันเลยติดทนนานมากๆกลิ่นนี้แล้วก็คือตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยคือเราสามารถมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สังเกตได้ของกลิ่นมีการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งวัน แล้วก็ตัวโอ๊กมอสคือดีมากในกลิ่นนี้ชอบมาก ขอบคุณครับ แต่เรดชอบตัวโปรดเลย แล้วก็ถ้าตัวที่ represent ความเป็นไทยๆอีกตัวหนึ่งก็บ้านสวน intense เนาะอืมเมื่อกี้พูดไป พูดบ้านสวนแล้วแต่ไม่ได้พูดอินเทน ต่างกันยังไงคะลุง เดี๋ยวให้ลอง ค่ะ ให้น้องตีลอง คือถ้าบ้านสวนอินเทนด้วยความที่แบบตอนในงานประกวดอะค่ะส่งบ้านสวนประกวดแล้วแบบได้รับเสียงตอบรับมาดี แล้วก็อยากจะให้มันมัสคูลีนขึ้น แล้วก็แบบตี้ขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยทำเป็นบ้านสวนอินเทนขึ้นค่ะก็แบบเหมือนจะให้แบบกลิ่นที่เหมือนแบบ
ตอนเด็กๆ เล่นวิ่งน้ำเล่นสปริงเกิลในสวนอะไรเงี้ยค่ะ มีความแบบฉ่ำ ใช่ค่ะ แต่ในความรู้สึกว่าสำหรับเราตัว intense กับ ค่ะ feminine มากกว่า อ๋อเหรอคะ สำหรับพี่นะคะ ค่ะ รู้สึกว่ามันมีตัว follow ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะผิวเราหรือเปล่า chemistry ใช่ สารเคมีในร่างกายหรือเปล่าพอฉีดแล้วรู้สึกว่า ผิวคนไม่เหมือนกัน เข้ากันกับได้ intense มากกว่า ใช่ ดีใจค่ะ ชอบตัวไปขอบคุณค่ะ ค่ะ ดีมากเลย ก็ขอเล่าของน้องน้ ค่ะ ำพอคือด้วยความที่แบรนด์เราอ่ะจะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแต่เราตีความว่าแบบคือในชีวิตประจำวันเราก็สามารถเดินทางได้ อย่างของน้องน้ำมีกลิ่นหนึ่งที่เพิ่งออกมารอบเดียวกันก็คือ Monday Morning ก็คือเหมือนเป็นชีวิตของสาวออฟฟิศซึ่งแทนตัวเองด้วยคุณน้ำนี่แหละที่ไม่อยากจะตื่นไปทำงานในเช้าวันจันทร์แล้วก็คือกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่นอนผ้าลีนินผ้าคอตตอนผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบเหมือนเราอยากนอนต่อ แต่ในเช้าวันจันทร์ที่สดใสก็จะต้องมีกลิ่นแบบเลมอนค่ะ ดอกเดซี่เขียวๆทำให้เราแบบตื่นมาทำงานด้วยใช่ อันนี้ก็ตีว่าเป็นแบบเหมือนเป็นการเดินทางในชีวิตทุกวันด้วยเพราะแบบก็ให้กำลังใจคนอื่นที่แบบเหมือนส่งสารออกไปด้วยว่าการทำงานอ่ะมันก็เป็นการเดินทางอย่างหนึ่ง จริง ค่ะ จริงแล้วเราก็มีความสุขกับมันได้ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วมีกลิ่นไหนของน้องน้ำอีกหรือเปล่าคะ มีกลิ่น Midnight Whisper ฮะ วิปไนท์ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแรกที่คุณน้ำทำเลย ก็แกก็อยากจะทำกลิ่นที่บ่งบอกถึงตัวตนของตัวเองด้วย คือเป็นสาวเซ็กซี่ที่มีความมั่นใจแล้วก็ไม่ได้เฟมินีนไปในทางเดียวมีการบาลานซ์ทั้งฝั่งเฟมินีนแล้วก็แมสคูลีนด้วย ค่ะ แกก็เลยผลิตเป็นทำเป็นโน้ตตัวนี้ขึ้นมาก็คือโน้ตของไบยาสูบแล้วก็ควันซึ่งก็จะเป็นส่วนที่เป็นตัวแทนของฝั่งผู้ชายเนาะแล้วก็ส่วนอีกโน้ตหนึ่งก็คือกุหลาบแดงที่ออกกำมะหยี่หน่อย แบบเข้มๆ ก็ใช่ ค่ะ ก็จะเป็นตัวแทนของผู้หญิง แล้วก็เป็นกลิ่นหอมของยามค่ำคืนที่ทั้งความเป็นผู้หญิงและผู้ชายมารวมตัวกัน เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างออกไปในแนวfloral amber แล้วก็มีโน้ตทบาโคแล้วก็ควันด้วยนะกลิ่นนี้ก็ค่อนข้างเป็นความเซ็กซี่สำหรับการใช้กลางคืน ที่ว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเรื่อง ครับ มันมี ใช่ใช่ ที่ได้สำหรับทั้งสองของสามารถเป็นยูนิเซ็กซ์ได้เลย ใช่ก็ตัวต่อไปที่จะเล่าให้ฟังก็คือ Harvest Moon ฮะตัว Harvest Moon นี่ก็เป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งทำออกเปิดตัวที่งานสุคนธกรไทยเหมือนกันตัวนี้ผมทำมาจากความทรงจำแล้วก็ความประทับใจของเพลงชื่อ Harvest Moon หลายท่านที่เป็นวัยรุ่นหน่อยอาจจะคุ้นเคย กับ Harvest Moon ที่เป็นเกมคอมพิวเตอร์ แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ในช่วงอายุผม ก็คือเป็นเพลงของนิวยังเพลง Harvest Moon ฮะ ค่ะ อัน เป็ นี้ยุคไหนคะพี่ คำถามที่ ต้องไปเปิด YouTube ดูว่าเพลงนี้มันกี่ปีแล้ว ก็คือเป็นตัวเนื้อเพลงเนี่ยก็จะพูดถึงช่วงHarvest Moon ซึ่งเป็นพระจันทร์เต็มดวงของช่วงเดือนกันยายนเนาะเป็นช่วงที่ทางฝั่งซีกโลกเหนือเนี่ยเกษตรกรรมทุ่งข้าวบาเล่อะไรประมาณเนี้ยฮะก็จะอยู่ในฤดูที่เก็บเกี่ยว ก็เป็นฤดูที่ทุ่งข้าวบาเล่เป็นสีทองแล้วก็พระจันทร์ก็จะเต็มดวงตั้งแต่พระอาทิตย์ตกไปจนถึงเช้าเลยพวกชาวนาอะไรก็จะออกมาเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่กันตอนกลางคืน เป็น ฮะ แรงบันดาลใจของเพลงนี้แล้วมีโน้ตอะไรบ้างคะ แล้วในตัวโน้ตมันก็จะมีเป็นกลิ่นของข้าวไม่ใช่เชิงข้าวเป็นกลิ่นบาเล่ดีกว่ากลิ่นบาเล่กลิ่นซันดาวูดแล้วก็มีตรงแกนกลางจะมีกลิ่นของดอกไม้กลางคืน เป็นดอกกระดังงาอะไรประมาณนี้ครับดอกกระดังงาดอกคนังก้า ก็จะเป็นโทนวูดดี้ไม้แห้งๆ ที่ represent ฤดูใบไม้ร่วงนะ
ที่มีความแห้ง มีได้ทั้ ค ง รับ ผู้หญิงผู้ชายไหมคะพี่เอก ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายฮะแต่ว่าอาจจะ leaning masculine มากกว่า ตัวนี้เคยเทสนะที่งานของคุณเมื่อสวัสดิ์จำไม่ได้ ครับ พี่เอก ก็จะมีความแห้งของทางหญ้าแฝกแล้วก็ไม้ซันดาวูดจะเป็นโน้ตซันดาวูดที่ไม่ค่อยครีมมี่เท่าไหร่จะเป็นออกแนวแห้งๆมาก เป็น กว่า ราย ใช่ใช่ มีความไม้เลย ครับ ใช่แล้วก็เหมือนแบบ ด้วยความที่เป็นช่วงที่เราอยากเอ็กซ์เพร์เมนต์กับ ราย กับโทนไม้ล้วนๆด้วยลองดูว่าถ้าเป็นไม้ล้วนๆเลยเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนได้บ้าง ยูนิเซ็กจริง ๆ ค่ะ ใช่ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้จริงกลิ่นชอบนะกลิ่นชอบเลยค่ะดีมาก กลิ่นสุดท้าย กลิ่นสุดท้าย พี่เอกเล่า กลิ่นสุดท้ายกลิ่น Her Skin ค่ะ กลิ่นนี้เป็นความประทับใจในช่วงที่ได้ไปท่องเที่ยวแถวยุโรป แล้วก็ในช่วงหน้าหนาว แล้วก็มีไปเดินเที่ยว Farmer Market แถวยุโรป แล้วก็เห็นเด็กผู้หญิงจริงๆแล้วก็คือหลานสาวนี่แหละ ค่ะ ที่อยู่พอดีครอบครัวเขาไปอยู่ที่แถวยุโรปเนาะแล้วแกก็พอออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยในอากาศหนาวๆเนี่ยแก้มแกก็จะแดงๆเราก็ดูเป็นความสดใสน่ารัก ค่ะ แล้วก็เอาความประทับใจตรงนั้นมาลองแปลดูว่าเอ๊ะถ้าความที่เป็นเด็กผู้หญิงแก้มแดงๆเนี่ยจะใช้ดอกไม้อะไรเข้ามาแทน เราก็มาลงตัวที่ดอกพิโอนี่แล้วก็กุหลาบชมพูอ่อนๆก็สร้างเป็นโน้ตพิโอนี่กับกุหลาบขึ้นมา แล้วก็มีความติดเขียวนิดๆฮะ ทำไมถึงเป็นพิโอนี่คะพี่เอกเพราะว่ามันมี พิโอนี่มันมีความอินโนเซนต์มีความสดใสแบบที่เป็นสีอ่อนๆเนาะจริงๆแล้วพิโอนี่มันก็มีหลายสีแต่ว่าที่ผมมีอยู่ในหัวคือเป็นพิโอนี่สีชมพูขาวๆอ่อนๆอะไรประมาณนี้ เพราะพิโอนี่มันจะเป็นดอกไม้โทนที่ไม่เข้มๆไม่หนัก ใช่ นะคะ ใช่ จะ ค เป็ รั น บ แบบว่า ครับ เบา ผม ๆหน่อย เบาๆสดใส ค่ะ ก็เป็นตัวแทนของวัยเยาว์เนาะแล้วก็อีกโน้ตหนึ่งที่เปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสายไหม Candy Floss แคนดี้ฟลอส ก็เป็นตัวแทนของความซุกซนแบบเด็กๆนะแล้วก็มีตัวโน้ตของอัลดีไฮด์ด้วยที่ดูพุ่งๆซ่าๆใสๆครับผม แต่ว่าในขณะเดียวกันตัวโน้ตเนี่ยก็จะแทรกความเซ็กซี่เข้ามาด้วยแพชชูรี่กับมัสที่เป็นกลิ่นผิวฮะก็ ตัวนี้เพราะจริง ๆ แล้วอ่ะพอพี่เอกอธิบายคราวที่แล้วเนี่ยนึกถึงว่าเพราะว่าตอนที่เราลูกคลอดใหม่ๆอะค่ะก็ยังนึกว่าแบบจะมีไหมน้ำหอมที่เก็บความทรงจำของกลิ่นผิวลูก กลิ่นผิวเด็ก แล้วคือพอดมมันเนี้ยนึกถึงว่าตอนที่อาบน้ำให้ลูกเสร็จ ครับ แล้วก็ ครับ ดมหัวลูกหอม ดมหัวเด็ก กลิ่นเนี้ยใช่ ครับ เลยอะค่ะ อืม ผมคิดเลยว่าใครจะทำไหมเนี่ยน้ำหอมที่เป็นกลิ่นเด็กเบบีตอนเป็นทารกแล้วก็ผิวสะอาด ครับ แล้วเป็นความอินโนเซนต์แต่พอมาดมกลิ่นนี้เราใช่เลย ใช่ นึกถึงสมัยลูกเราเป็นเด็กความ เพราะ อิ ว่า นโนเซนต์ มันตัวมัสที่ใช้เนี่ยมัสในการทำน้ำหอมมันก็มีหลายตัวเนาะช่วงที่เราศึกษากันอยู่ก็ต้องไล่ดมกันทุกตัวแล้วความทรงจำที่พอดมในบางตัวเนี่ยก็คือเหมือนตอนที่เราดมหัวเบบี ใช่ ดมหัวเด็กทารกจริง ใช่หอมมากจริงคิดเลยว่ามีใครไหมนะเนี่ยเลย ทำแล้ว ใช่แล้วทำแล้วกลิ่นนี้เลยอัน ๆ ค นี้ รับ ขอบ ผ คุ ม ณ อันนี้ก็ ก็อยากจะถามพี่เอกแล้วก็น้องตีว่ามีโปรเจกต์อะไรในอนาคตตอนนี้ไหมคะสำหรับแบรนด์ Perfumer's Journey ก็โปรเจกต์ในอนาคตตอนนี้เราก็ยังคงโฟกัสอยู่กับการทำกลิ่นที่เป็นไฟฟรากแรนซ์อยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไม่ปลายปีงานปลายปีนี้ก็เป็นต้นปีหน้า เพราะว่าน่าจะมีงานน้ำหอมกันอีกทีช่วงพฤศจิกายนธันวาคมครับขอโทษ เวลาปีนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ อ๋อ แล้วก็กุมภาพันธ์ปีหน้าเนาะเราก็จะดูว่าเราทำออกมาได้ทันช่วงไหนครับ เพราะว่าแต่ละกลิ่นโดยเฉพาะช่วงนี้เราพอดีลายเราก็ค่อนข้างแน่นพอสมควรแล้ว เราก็เลยอยากจะใช้
เวลาในการ develop ให้รอบคอบแล้วก็นานขึ้นนิดหนึ่งเพื่อที่จะผลิตของที่มีคุณภาพออกมาได้จริง ๆ แล้วคำถามสุดท้ายนะคะ อยากจะถามว่าส่วนผสมที่ใช้อะค่ะที่รู้สึกว่ามันทำให้นึกถึงวัฒนธรรมไทยถ้าสามารถเลือกได้สิ่งเดียวเนี่ยสำหรับเราคือเป็นส่วนผสมไหน เดี๋ยวให้น้องตีตอบก่อน ค่ะ ของตีตีจะนึกถึงมะลิซ้อน ซึ่งแบบที่สำหรับตีจะนึกถึงการใช้มะลิของไทยที่สุดแต่ว่าอย่างของตีเวลาของแบรนด์เลยอะค่ะเราจะทำจากซิงเกิลโมเลกุลซึ่งแบบเป็นเคมีแต่ละตัวมาผสมให้เป็นแอคคอร์ดของกลิ่นนั้น ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะมีแบบเหมือนส่วนผสมสูตรของเราส่วนตัวที่แบบเนี่ยมะลิของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเบลนด์ของเรา ใช่ เป็นจัสมินของเรา ใช่ก็ของตีก็อันนี้ก็จะอยู่ในบ้านสวนทั้งสองตัวที่เป็นมะลิที่แบบระลึกถึงความเป็นไทยค่ะค่ะ หอมมากมะลิ ขอบคุณ ในบ้าน ค่ะ สวนอินเทนส์ ค่ะ ชอบมากๆ ขอบคุณค่ะ เลยดีมาก ค่ะเดี๋ยวให้พี่เอกพูด ส่วนของผมถ้าจะให้เป็นอินกรีเดียนที่เคยนำมาใช้ใช่ไหมครับ ก็น่าจะเป็นตัวดอกส้มอาจจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่represent ความเป็นไทยในลักษณะสากล แต่ว่าในความเป็นส่วนตัวเนี่ยผมได้พบเจอกลิ่นของดอกส้มเนี่ยในหลายๆความทรงจำที่มีความเป็นไทยๆไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของคุณตาคุณยายที่ในโคโลนสมัยก่อนของคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในตัวโน้ตของน้ำหอมไทยหลาย ๆ แบรนด์ครับก็เลยคิดว่ากลิ่นเนี้ยน่าจะเป็นตัวแทนของความเป็นไทยได้ครับ จริงๆชอบตัวส้มจี๊ดมาก เพราะว่าไม่ค่อยเจอนะคะพี่เอกในส่วนผสมที่เป็นโน้ตของน้ำหอมค่อนข้างน้อยก็เลยรู้สึกว่าแบบเอามาเบลนด์กับชาได้ดีมากชอบมากเลยวันนี้ ก็มีบางช่วงที่เรากำลังชอบหรือว่าเรียกว่าหมกมุ่นไง กับโน้ตดอกส้มเนี่ยก็จะไปแต้มอยู่ในหลาย ๆ ตัวฮะ เป็นเนโรลี่ใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่ามันจะให้ความสดชื่นเพราะว่าเนโรลี่ใช้หน้าร้อนบ้านเราดี ใช่มันเหมาะกับอากาศบ้านเราด้วยครับ จริงค่ะแล้วตัวที่ชอบที่สุดโน้ตสำหรับน้องติ๊กคือมะลิหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ ที่เป็นตัวเฟเวอร์เลย จริงตัวเฟเวอริตจริงๆตีจะเป็นแบบพวกอูดแต่ว่าด้วยความที่อูดมันมาทำในเมืองแบบใช้ในเมืองไทยค่อนข้างยากส่วนตัวก็แบบต้องใช้วันที่อยู่ห้องแอร์เท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพยายามจะทำน้ำหอมที่ไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่ ก็ค่ะ แต่ว่าแบบมีความใช่ค่ะ นิดนึง ก็เลยแบบอยากให้ใช้น้ำหอมที่แบบสดชื่นได้ทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพี่เอกอะค่ะเป็นมีโน้ตไหนที่ชอบพิเศษนอกจากดอกส้มแล้วก็ส้มจี๊ดไหมคะ ถ้าโน้ตที่เป็นโทนที่ชอบต่อไปก็น่าจะเป็นซันเดอร์วูดเป็นไม้จันทร์ใช่ครับแล้วก็ยิ่งเราทำน้ำหอมนานขึ้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าซันเดอร์วูดเนี่ยมันสามารถมีหลายมุมมองที่เราเอาไปใช้ได้ทั้งในน้ำหอมแนวผู้ชายหรือว่าน้ำหอมแนวฟลอรัลจ๋าๆที่เป็นผู้หญิงไปเลยแต่ว่าถ้าเรามีโน้ตซันเดอร์วูดมาซัพพอร์ตข้างล่างเนี่ยโดยที่เราเลือกใช้เพราะว่าในตัวซันเดอร์วูดเองมันก็มีหลายมุมมองเนาะมันมีทั้งมุมมองของความครีมมี่มุมมองของความแห้งไม้มุมมองของความเป็นความยางไม้ที่ออกแนวหรูหราอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่ามันเป็นโน้ตที่สามารถเอาไปซัพพอร์ตในหลาย ๆ สไตล์ของน้ำหอมได้ครับ แล้วก็แบบว่าเอาไปแปลเป็นได้หลายความหมาย ใช่ ใช้แล้วก็สื่อได้แบบคนละความหมายได้ ครับ เนาะชอบมากเลย มีอะไรอยากบอกไหมคะสำหรับแฟนคลับของแบรนด์ Perfumer's Journey ไหมคะ ให้ตีบอก เดี๋ยวเร็วๆนี้เราน่าจะมีเรื่องโปรเจกต์สนุกๆออกมากัน แต่ขออุบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวส่งข่าวไปทางพี่ไดนาค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ค่ะ ครับ
ก็อยากจะให้มาลองกันที่ร้านสกองด้วยครับ ตอนนี้เรามีสินค้าอยู่หน้าร้านแล้วก็ยินดีถ้าต้อนรับทุกท่านเข้ามาลองดม แล้วก็ลองรับน้องเอาไปใช้กันดูได้ครับผม ขอบคุณมากสำหรับพี่เอกและก็น้องตีวันนี้นะคะ ข สำห อ รั บบ คุ เว ณ ลา นะคะ ดีๆนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ